ผืนป่าและทรัพยากรเป็นของทุกสรรพชีวิตที่บรรพบุรุษได้สร้างมาให้ใช้ร่วมกันไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของที่แท้จริงเราเป็นเพียงผู้แวะเวียนผ่านมาอยู่อาศัยและใช้ประโยชน์ชั่วครั้งคราวเมื่อเราใช้เสร็จแล้วก็ไปให้สิ่งอื่นได้มาอยู่ใช้ต่อทุกสรรพสิ่งต่างดำเนินชีวิตภายใต้กติกานี้อย่างไม่อาจละเมิดมันเป็นเช่นนี้ตลอดหลายหมื่นปีที่ผ่านมาฤดูกาลได้หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านทรัพยากรรอบๆก็เริ่มลดน้อยลงฤดูแล้งกำลังใกล้เข้ามานำพาทรัพยากรใหม่ๆออกมางอกงามในหุบเขาที่ไกลออกไปมันก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะอพยพย้ายถิ่นฐานกันอีกครั้งเช้านี้เป็นเช้าที่พวกเขาวุ่นวายกันเป็นพิเศษครับหลังจากที่กินมื้อเช้าและทำธุระต่างๆเสร็จพวกเขาก็เริ่มเก็บข้าวของสัมภาระอะไรก็ตามที่สามารถบรรจุสิ่งของได้ถูกนำมาใช้เป็นกระเป๋าในอดีตนั้นของที่จะมีประโยชน์ในตอนนี้ก็คือจ่องพ่อติ๊กใช้กระเป๋าเป้ที่ได้มาจากชาวบ้านในหมู่บ้านมาใส่สัมภาระในขณะที่น้องลีก็ใช้กระสอบข้าวสารส่วนแม่ปรางนั้นใช้จ่องครับไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ข้าวของมากกว่าครึ่งได้รับมาจากโลกภายนอกตั้งแต่อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มไปจนถึงส่วนประกอบของที่อยู่อาศัยซึ่งก็ได้เพิ่มจำนวนสัมภาระที่พวกเขาต้องแบกขนตามไปด้วยทุกที่ในอดีตนั้นชาวมณิมีข้าวของเครื่องใช้น้อยกว่านี้มากครับการอพยพย้ายแต่ละครั้งจึงมีความรวดเร็วและคล่องตัวกว่ามากหากเป็นแต่เดิมนั้นสิ่งที่พวกเขาจะพกไปด้วยก็คือเครื่องมือทำเองไม่กี่ชิ้นและเสบียงเก่าที่ยังพอเหลืออยู่อย่างเช่นหัวมันและหลามหมูดินในกระบอกไม้ไผ่นี้การเพิ่มขึ้นของข้าวของเครื่องใช้ในครอบครัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หน่วงรั้งพวกเขาจากวิถีชีวิตแห่งการโยกย้ายถิ่นฐานในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าสมาชิกส่วนใหญ่เก็บของกันใกล้จะเสร็จแล้วครับในที่สุดพวกเขาก็พร้อมจะออกเดินทางกันแล้วครับเมื่อสมาชิกคนสุดท้ายออกไปไฮยะก็กลับมาสู่ความเงียบสงบพื้นที่ที่พวกเขาเคยอยู่อาศัยเด็กๆเคยวิ่งเล่นที่ที่พวกเขาทำมาหากิน
บัดนี้กลับหยุดนิ่งสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่คือข้าวของสัมภาระที่ไม่อาจนำติดตัวไปได้หมดและร่องรอยการใช้ชีวิตของพวกเขาภายใต้เพิงผาแห่งนี้พวกเขาได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่มานานกว่า4 สัปดาห์ฤดูฝนยังไม่ได้ผ่านพ้นโดยสมบูรณ์ครับแต่ทรัพยากรที่เริ่มขาดแคลนก็ได้ขับให้พวกเขาออกเดินทางกันอีกครั้งชาวมันนินั้นอพยพย้ายที่อยู่อาศัยกันเป็นนิดครับพวกเขาไม่เคยมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอนแต่จะพเนจรไปตามแหล่งอาหารในเทือกเขาหายะที่สร้างขึ้นใหม่ก็อาจใช้อยู่อาศัยนานหลายวันหรือสัปดาห์แต่บางทีก็สั้นเพียงแค่คืนเดียวการอพยพบ่อยๆแบบนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีความคล่องตัวสูงมากอะไรที่สามารถหาใหม่ได้ข้างหน้าพวกเขาก็จะทิ้งไว้ข้างหลังอะไรที่หาทดแทนได้ยากพวกเขาก็จะนำติดตัวไปด้วยครับผมจินตนาการไม่ออกเลยครับว่าเราจะทำอย่างไรหากเราต้องย้ายที่อยู่แทบทุกเดือนแบบชาวมะนิข้าวของในบ้านเราตอนนี้อาจจะมีมากกว่าข้าวของทั้งชีวิตของชาวมะนิทั้งกลุ่มรวมกันซะอีกครับในที่สุดพวกเขาก็เข้ามาถึงแนวชายป่าครับพื้นที่ตรงนี้พวกเขาเรียกกันว่าชะแง่นเป็นชื่อที่ตั้งตามไม้ไผ่ชนิดหนึ่งที่เคยขึ้นอยู่ในละแวกใกล้ๆถึงแล้วครับบริเวณนี้เป็นที่ที่พวกเขาแวะเวียนมาตั้งหายะเป็นประจำในอดีตบัดนี้พื้นป่าได้กลับเข้ามายึดครองอีกครั้งในระหว่างที่นั่งพักพวกเขาก็เริ่มดูที่ทางและจับจองพื้นที่ทำเลที่เหมาะสมนั้นจะต้องปลอดภัยจากทางน้ำป่าบ่าหลากและไม้ใหญ่ที่อาจหักล้มต้องเป็นที่ที่รู้สึกสบายใจไม่โดนรบกวนจากพูดพรายและชัยภูมิที่ไม่ดีมักจะเป็นพื้นที่ลาดเอียงเล็กน้อยและอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำสองเท้าได้พาพวกเขามาที่นี่ตอนนี้สองมือของพวกเขาจะเริ่มเนรมิตหมู่บ้านขึ้นจากป่ารกๆแห่งนี้มันนิผู้เฒ่ามักจะเล่าว่าในสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีมีดพระบรรพบุรุษของพวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสได้สะสางพื้นที่กันจริงจังเช่นนี้อย่างมากพวกเขาต้องใช้มือเปล่าและเครื่องมือง่ายๆในการหักถอนต้นไม้เล็กๆเท่านั้นกูโยกูเจ็บกูมันกูโยไปปล่อยกอกมันนะกูตั้งในนี้จะยินตัวบ้าเสียโอ้ตอนนี้บรรดาลูกหลานของพวกเขาต่างมีมีดและพระซึ่งทำให้การหักล้างถางพงเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างก็ช่วยกันเพื่อสร้างหายะของพวกเขาขึ้นมา
นี่คือแม่แนะครับแม่แนะอาศัยอยู่กับพ่อครวนคู่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขทั้งคู่มีลูกด้วยกัน1 คนซึ่งได้ย้ายออกไปแต่งงานอยู่กับสาวชาวมะนิฝั่งวังสายทองหลายปีแล้วทั้ง2 คนเป็นคู่สามีภรรยาอาวุโสที่สุดของกลุ่มจากพื้นที่รกๆทั้งคู่ได้ช่วยกันกำจัดก้อนหินกิ่งไม้และตุ่มตอออกจนโล่งเตียนตรงนี้ก็ดูสะอาดตาขึ้นไม่น้อยครับร่องน้ำที่เคยแห้งในหน้าแล้งตอนนี้มีน้ำใสไหลเย็นพื้นที่ตรงนี้พวกเขาเคยอยู่อาศัยกันมาหลายยุคหลายสมัยและในปีที่แล้วฮายะของพวกเขาตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของร่องน้ำนี้เองครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการกลับมาตั้งฮายะในละแวกเดิมคืออาจจะยังมีไม้เก่าที่นำมาใช้ใหม่ได้หลังจากที่สะสางพื้นที่เสร็จขั้นต่อมาก็คือการทำโครงสร้างของฮายะซึ่งถึงแม้จะมีความเรียบง่ายแต่พวกเขาก็มีชื่อเรียกส่วนประกอบต่างๆเช่นเดียวกับที่บ้านของเรามีชื่อเรียกไม้คือคานแปรครับส่วนประกอบแรกนั้นก็คือไม้ตรงยาวที่มาปักเฉียงๆเป็นโครงหลังคาไม้เหล่านี้เรียกว่าชะนึงไม้กลุ่มต่อมาก็คือไม้ที่วางพาดในแนวนอนซึ่งหากมีขนาดเล็กจะเรียกว่ากันแยชแต่สำหรับบางบ้านที่ทำอย่างแน่นหนามั่นคงกว่าไม้ชิ้นนี้จะเรียกว่านาลันชะนึงและกันแยชจะถูกมัดกันไว้ด้วยเถาวัลย์จนกลายมาเป็นโครงหลังคาและไม้ที่จะนำมาค้ำด้านหน้าก็คือจันไดไม่เพียงแต่ผู้ใหญ่ที่กำลังทำฮายะเด็กๆก็ได้ออกไปตัดไม้และใบไม้เช่นกันนอกจากที่พวกเขาจะออกตัดก้านไม้และใบไม้เพื่อช่วยพ่อแม่ของพวกเขาสร้างฮายะแล้วในครั้งนี้พวกเขาจะสร้างฮายะของพวกเขาเองด้วยครับนี่คือหนึ่งในทักษะการใช้ชีวิตที่เด็กๆสั่งสมมาจากการโยกย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆป่าจึงเปรียบเหมือนห้องเรียนอันกว้างใหญ่สำหรับพวกเขาพวกเขาจะใช้ใบไม้ที่หาได้ในละแวกนั้นมาทำเป็นหลังคาครับซึ่งมักจะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละโซนในป่าในบริเวณนี้มีใบกล้วยป่าใบปุดใบพลใบกะลุมพีและใบเหนาครับใบไม้และวัสดุที่จะนำมาใช้มุงเป็นหลังคานี้พวกเขาจะเรียกว่าฮาปอยในช่วงฝนตกชุกเช่นนี้ฮาปอยจะต้องเยอะและหนาเป็นพิเศษฮายะของน้องเบจะตั้งติดอยู่กับของพ่อแม่ครับ
สำหรับครอบครัวมณิหนุ่มสาว พวกเขาเลือกใช้ไม้ที่ใหญ่กว่า เพื่อที่จะให้สามารถรองรับน้ำหนักของผ้าใบได้ ส่วนหายะที่ง่ายที่สุดก็คงจะเป็นเต็นท์ที่ชาวบ้านให้มาหลังนี้ ไฟเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวมณิเพราะไฟนั้นไม่ได้เพียงแค่ให้แสงสว่าง แต่ยังใช้ในการทำอาหาร ขจัดความชื้นในอากาศ ให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยจากสัตว์ร้าย ในวันที่ฝนตกเช่นนี้ ไฟยังเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้ความรู้สึกอบอุ่น และขจัดความเปียกชื้นของร่างกายได้ ความสามารถของพวกเขาอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจอยู่เสมอก็คือ การใช้ไม้ฟืนเปียกก่อไฟให้ติดได้นี่แหละครับ ในอดีตการจุดไฟด้วยการขัดสีไม้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ในบางครั้งหากแหล่งตั้งหายะใหม่อยู่ไม่ไกลจากเดิมมาก พวกเขาก็อาจจะถือถ่านฟืนที่ยังคุอยู่มาด้วย เมื่อไฟกองหนึ่งถูกจุดขึ้นติดแล้ว พวกเขาจะกระจายถ่านไฟไปจุดยังกองอื่นๆครับ อันที่จริงลักษณะทางสถาปัตยกรรมและวัสดุที่ใช้สร้างที่อยู่อาศัยของชาวมณิเปลี่ยนแปลงมาตลอดครับซึ่งแนวโน้มที่เป็นมานั้นแสดงให้เห็นชัดเจนว่าวัสดุที่ใช้ทำหายะในยุคหลังๆมีความทนทานขึ้นเรื่อยๆหนึ่งในปัจจัยสำคัญนั้นคือของที่ได้มาจากโลกภายนอกชิ้นหนึ่งครับมีดพระอีกนั่นแหละครับพวกเขาบอกว่าการจะตัดไม้ที่ใหญ่และปริมาณมากขนาดนี้มาใช้สร้างหายะได้นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีมันมีดพระยังได้ทำให้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวในบ้านของพวกเขาเป็นที่นิยมขึ้นมานั่นก็คือปะนงการสร้างปะนงหรือแคร่นอนนี้ทำให้พวกเขาได้นอนสูงขึ้นจากพื้นดินแต่ก่อนหน้านั้นที่นอนของพวกเขาแตกต่างออกไปครับโมฮัมหมัดปะนงคนเกลียดให้เราเป็นปะนงเฮียก็เยอะya anh bớt đi ya chung cái ăn nó có chung cái ăn bớt thế hay à bây sao nhỉ ô con chị em một cái in cái nhá họ bói ตอนนี้แทบไม่มีหายะไหนของชาวมณิที่ไม่มีปะนงสถาปัตยกรรมของชาวมณิที่ถูกส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันนั้นอาจถูกปรับเปลี่ยนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแม้แต่หายะที่เราเคยเชื่อกันว่าเป็นแบบดั้งเดิมก็อาจเป็นแบบที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อชั่วรุ่นที่ผ่านมาและมันยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆครับตะวันคล้อยบ่ายพื้นป่ายังคงโปรยหยาดน้ำฝนอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมันเป็นวันที่เปียกชุ่มยาวนาน
บ้านของพวกเขาส่วนใหญ่ใกล้จะเสร็จแม้ความเปียกชื้นจะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปอย่างยากลำบากมากขึ้นแต่นี่คือเรื่องปกติที่พวกเขามักเผชิญเมื่อต้องโยกย้ายในฤดูฝนแม่เซาะและพ่อหวางได้ปรับประยุกต์สถาปัตยกรรมให้ก้าวล้ำขึ้นไปอีกนอกจากจะทำปะนงที่ใหญ่พิเศษแล้วฮาปอยก็นำต้นแบบมาจากหลังคาจั่วของชาวบ้านในหมู่บ้านมาใช้โครงหลังคารองรับอยู่บนคานและเสาผูกมัดกันไว้ด้วยหวายพวกเขาจะใช้ใบหาแต๊บมามุงหลังคาครับวิธีการของแม่ซ้อก็แตกต่างไปจากบ้านอื่นๆเพราะพวกเขาวางทางใบในแนวนอนและจะหักใบให้ลู่ลงไปในทางเดียวกันเพื่อให้น้ำฝนไหลลงด้านล่างตั้งแต่ผมได้รู้จักพวกเขามาฮายะของแม่ซ้อมักจะแตกต่างและกว้างขวางกว่าของคนอื่นอยู่เสมอยังít nhất mình sẽ học cho nên bây giờ học bói chăng học bói chăng bây giờ hay chăng pi lo học bói bây giờ pi lo những cái trong ở thế แต่รุ่นพ่อแม่ของแม่ซ้อนั้นฮายะของพวกเขายิ่งแตกต่างออกไปอีกmây cái có thể mây miệng đi cùng lưng vô bằng ở đừng trọ miệng đi cái bằng in mây dầm mây cái hai xem với anh em mày xin giảm mà coi đi ở đâyป่าดงของเขาบรรทัดเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของพวกเขามานานกว่าที่เราจะคาดคิดพวกเขารู้จักทุกซอกทุกมุมของหุบเขาเกินกว่าที่เราจะเข้าใจเท่าที่ผมได้บันทึกมาจุดตั้งฮายะของพวกเขาที่มีชื่อและพิกัดที่กระจายไปรอบๆหุบเขามีไม่ต่ำกว่า50จุดแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่เคยประกาศความเป็นเจ้าของในแผ่นดินผืนใดพวกเขาพเนจรไปมาระหว่างจุดเหล่านี้ในวิถีแห่งนักล่าและผู้เสาะหาแทบทุกมุมของพื้นป่ามันได้มอบทรัพยากรให้พวกเขาได้มีกินมีใช้ตลอดทั้งปีวัฏจักรการอพยพโยกย้ายของพวกเขาเป็นเช่นนี้ตลอดมาและไม่เคยหยุดลงเราอาจกล่าวได้ว่าป่าทั้งผืนคือบ้านของพวกเขาแต่สำหรับพวกเขาแล้วมันคือโลกทั้งใบชาวมันนิจำนวนมากเกิดขึ้นมาใช้ชีวิตหมุนเวียนไปและจากโลกนี้ไปโดยไม่เคยออกจากป่าผืนนี้เลยฮายะแต่ละหลังทยอยเสร็จสมบูรณ์แม่แนะได้นำเสื่อหรือนื้ดที่สานไว้มาใช้รองนอนในขณะที่พ่อครวญใช้ผ้าขาวม้าวิวัฒนาการการสร้างฮายะของพวกเขาจะยังคงเปลี่ยนไปเรื่อยๆถึงขั้นที่ว่าอีกหลายปีต่อจากนี้มันจะเปลี่ยนไปจนจำเขาเดิมแทบไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เราจะยังคงอยู่กับฮายะแบบนี้กันก่อนนะครับหนึ่งในลักษณะฮายะที่แพร่หลายที่สุดในทศวรรษที่ผ่านมามีลักษณะเป็นเพิงหมาแหงนหรือที่พวกเขาเรียกกันว่าฮายะชะนึงสัมภาระในจองทั้งหมดถูกนำไปแขวนเก็บเข้าที่
ตกเย็นทุกอย่างดูผ่อนคลายมากขึ้นฝนหยุดลงสักพักแล้วทุกคนก็มีบ้านของตัวเองให้ได้พักอาศัยจากพื้นป่ารกๆตอนนี้หายะของพวกเขาได้เสร็จสมบูรณ์แม้พวกเขาจะยังต้องใช้เวลาอีก 2-3 วันในการแต่งเติมเสริมความมั่นคงแต่ตอนนี้มันคือเวลาที่พวกเขาจะได้พักผ่อนจากการเดินทางและการทำงานอย่างหนักมาทั้งวันครับหายะของเด็กๆก็เสร็จสมบูรณ์พวกเขาเลือกที่จะมาทำหายะอยู่ด้วยกันทักษะการสร้างที่อยู่อาศัยของเด็กๆนี้เป็นหนึ่งในประสบการณ์อีกมากมายที่พวกเขาจะได้เรียนรู้จากการอพยพย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆทีนี้ก็ได้เวลามื้อเย็นครับอาหารใดๆที่เหลือจากเมื่อวานได้ถูกนำมาทำแบ่งกันกินพวกเขาแบ่งปันกันเสมอครับเราโชคดีที่ได้มาเรียนรู้และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการโยกย้ายที่อยู่ในป่าครั้งท้ายๆของพวกเขาบรรยากาศแบบนั้นแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยตลอดหลายปีมานี้ครับพื้นป่าได้มอบทรัพยากรอันล้ำค่าและเป็นประโยชน์มากมายให้กับพวกเขาไม่เพียงแค่อาหารแต่ยังรวมไปถึงที่อยู่อาศัยอย่างที่เราได้เห็นกันในวันนี้การอพยพย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆยังได้เปิดโอกาสให้ทรัพยากรเหล่านั้นกลับมาเจริญงอกงามและเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็จะได้กลับมาใช้ประโยชน์กันอีกครั้งในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้ถึงปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิตของชาวมันนิความสัมพันธ์ของพวกเขากับสายน้ำเป็นอย่างไรท่ามกลางป่าลึกจะหาน้ำกินได้จากไหนติดตามไปด้วยกันครับอีกวันหนึ่งที่ทรหดได้ผ่านพ้นพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะต้องเรียนรู้และฝ่าฟันสำหรับผมแล้วพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันความสมัครสมานสามัคคีกันที่ทำให้พวกเขาสร้างหายะขึ้นเสร็จในวันนี้นอกเหนือจากหยาดเหงื่อแรงกายรอยยิ้มและการเอาใจใส่ที่พวกเขามีให้แก่กันมันได้หล่อเลี้ยงความเข้มแข็งของพวกเขาให้สามารถอาศัยอยู่ท่ามกลางผืนป่ามาได้จวบจนทุกวันนี้และนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ครับ